วันนี้ก็จะเซอร์วิสช่วงล่างครับมาดูกันว่ามีอะไรเสียบ้างก็นี่นะครับบูทปีกนกล่างฉีกขาดลูกหมากกันโค้งแตกขาดแล้วนี่ผ้าเบรกเพิ่งทำมาใหม่